ตะกิราสโดสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเก่งตะกิราอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาทำเสื้อมาย้อมลายหัวใจแผ่รัศมีครับมาลองติดตามกันนะครับว่าลายหัวใจแผ่รัศมีจะทำยากไหมหรือว่าทำง่ายและจะสวยขนาดไหนนะครับเรามาลุ้นกันครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับไป
sorry ass DJ. You can get some.